วัสดีครับ ผมถปนัสแก้วปานวันนี้จะมาบรรยายเรื่องหลักการออกแบบบริการเป็นโครงการภายใต้การออกแบบและการจัดการห้องพยาบาลในโรงงานเพื่อการปฏิบัติงานแบบ New Normal อย่างมีคุณภาพครับ Service Design Service Design คือการออกแบบบริการหมายถึงการสร้างสรรค์กระบวนการของการบริการเพื่อให้ตอบโจทย์ความต้องการหรือการแก้ปัญหาของผู้บริโภคเป็นอีกกลยุทธ์หนึ่งที่สามารถพัฒนาธุรกิจและการบริการให้ก้าวไปอีกขั้นหนึ่งได้ อันที่จริง Service Design ไม่ได้จำกัดแค่การออกแบบเท่านั้นแต่ยังครอบคลุมไปถึงการวิเคราะห์พัฒนาปรับปรุงการบริการให้ดีขึ้นด้วยเนื่องจาก Service Design เป็นกระบวนการทำงานในระยะยาวและเป็นงานที่ต้องคำนึงถึงประโยชน์ของผู้บริโภคเป็นหลัก เราจึงต้องเข้าใจความคิด ความต้องการ พฤติกรรมของผู้คนเสมือนเราเข้าไปอยู่ในโลกของพวกเขานั่นเอง เมื่อเราเข้าใจว่า Service Design คืออะไร และมีความสำคัญอย่างไรแล้ว มาดูกันต่อว่าขั้นตอนการออกแบบบริการมีอะไรบ้าง และมีรายละเอียดอย่างไรครับ ขั้นตอนของการออกแบบ Service Design ขั้นตอนแรกขั้นตอนที่1การสำรวจและเก็บข้อมูลขั้นตอนที่2คือการสร้างแนวคิดการบริการและขั้นตอนที่3คือการนำแนวคิดไปทดสอบและปฏิบัติจริงครับ Service Design การออกแบบบริการและ Service Mind มีจิตใจที่ดีในการให้บริการล้วนเป็น2หัวใจสำคัญในการทำงานบริการและเป็น2สิ่งที่ต้องมาคู่กันจะเห็นได้เลยว่างานด้านการบริการนั้นต้องใช้มากกว่าแค่1วิชาเรียนมันเป็นการผสมผสานหลายๆศาสตร์เข้าด้วยกันผู้ที่ให้บริการที่ดีควรจะเข้าใจผู้บริโภคและสามารถค้นหาแนวทางที่สามารถตอบโจทย์ความต้องการของผู้คนได้และวิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาทำงานให้ดีขึ้น Service Design อันนี้จะเป็น Case Study โดยที่เนื้อหาของ TCDC จะเล่าถึงกระบวนการการออกแบบการบริการว่าคืออะไรมีที่มาอย่างไร ผมได้นำลิงก์และข้อมูลที่เกี่ยวข้องใส่ไว้ให้ในสไลด์นี้ โดยที่ด้านซ้ายจะเป็นเรื่องของคลิปใน YouTube อันที่2คือด้านขวาจะเป็นเนื้อหาคู่มือของการออกแบบการบริการ โดยมีเนื้อหาต่างๆและเครื่องมือต่างๆให้เลือกใช้ ลองศึกษาเพิ่มเติมได้ครับ Design Thinking Design Thinking มีความสำคัญอย่างไรในการออกแบบบริการ มีองค์ประกอบอะไรบ้าง ดังตัวอย่างดังนี้ครับ เรื่อง Mindset อันที่2เรื่องของ Emotional Design อันที่3เรื่องสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการสร้างสรรค์และอันที่4เรื่องของ Design Management เพราะว่า Design Thinking ก็คือระบบความคิดในเชิงออกแบบมีอะไรบ้าง เราไปดูตัวอย่างกันต่อไปครับ เรื่อง mindset มี2แบบคือ growth mindset ที่เติบโตได้และ2คือ fixed mindset ทั้ง2นี้มีความแตกต่างแต่มีข้อดีและข้อเสียต่างกันอันแรกก็คือเรื่องของการเติบโตในทางความคิดเราสามารถยืดหยุ่นเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาแต่ส่วนที่2ก็คือความคิดที่เป็น fixed mindset สามารถคงรูปตลอดไม่เปลี่ยนแปลง ทั้ง2มีข้อดีและข้อเสียลองศึกษาเพิ่มเติมตามคำอธิบายนะครับแต่อย่างน้อยก็คือการที่เราจะมีความคิดสร้างสรรค์ได้เราต้องอาศัยทั้ง Growth Mindset และ Fixed Mindset Fixed Mindset ก็คือความรู้ที่มีอย่างครับเรื่องการออกแบบตกแต่งสถานที่เป็นหนึ่งในหัวข้อของ Emotional Design จะมีเรื่องของ Design Factor เข้ามาเกี่ยวข้องในบทเรียนที่แล้วเราเรียนเรื่องของ Design Factor ไปแล้ว ทางนี้คือเราการเอามาผสมกับ Emotional Design มีเรื่องของโครงสร้างความงามการใช้งานและการบำรุงรักษาของ Design Factor มาผสมกับเรื่องของป้ายบอกทางสัญลักษณ์ข้อความสีขนาดและอักษรที่มีเรื่องของกราฟิกและอินโฟกราฟิกเข้ามาเกี่ยวข้องทำให้เกิดความรู้สึกในการใช้งานเป็นการออกแบบความรู้สึกหรือสถานที่เพื่อให้เกิดบรรยากาศที่ดีและเพื่อเอื้อต่อความสบายใจในการใช้งานและการให้บริการครับ กราฟิกดีไซน์ในตัวอย่างที่สไลด์นี้ที่ผมยกมาคือด้านซ้ายจะเป็นเรื่องของโรงพยาบาลเด็กที่มีการนำกราฟิกมาเกี่ยวข้องในการทำเรื่องของป้ายบอกทางบรรยากาศสีสันให้ดูน่าใช้น่ารักและมีบรรยากาศที่เป็นมิตรส่วนอันที่2ก็คือการทำเป็นการ Printing คือการมาแปะทำให้เห็นและก็มีเรื่องของการใช้ตัวการ์ตูน หรือข้อความที่เป็นกราฟิกแทนค่าต่างๆทำให้เกิดตัวอย่างในการใช้งานในโรงพยาบาลเด็กนะครับครับสไลด์นี้คือเรื่องของตัวอย่างของกราฟิกที่ใช้ในการใช้ชีวิตประจำวันแบบ New Normal ตัวอย่างก็คือเป็นการนำกราฟิกคือป้ายสัญลักษณ์
และแสดงให้เห็นถึงตำแหน่งพฤติกรรมที่มีการควบคุมโดยใช้ป้ายกราฟิกสีขาวและสีน้ำเงินมีสีแดงเป็นตัวกรอบและตัวอักษรที่ทำให้เห็นสะดุดตาโดยสีน้ำเงินคือข้อความกับพื้นที่ที่ทำให้เกิดความทึบตันตัวรูปกราฟิกรูปคนคนผู้หญิงและคนผู้ชายหรือเป็นคนผู้ชายทั้งสองคนทำให้เกิดระยะห่างช่องว่างโดยป้ายที่ติดกับตัวโต๊ะจะเป็นตัวบอกว่ากำหนดกี่คนใช้พื้นที่นั้น อันที่สองคือป้ายที่ติดอยู่บนพื้นจะเป็นตัวกำหนดระยะห่างโดยมีข้อความบอกระยะห่างและบอกข้อความว่าโปรดเว้นระยะห่างกี่เมตรเป็นต้นไปโดยที่มีการติดอยู่บนพื้นเป็นตำแหน่งต่างๆทำให้เกิดความเข้าใจในเครื่องหมายกราฟิกนี้ว่าเป็นการเว้นระยะและตำแหน่งที่เขาให้ใช้บริการเป็นจุดๆเป็นรายๆคนต่อไป นี่คือการใช้ตัวอย่างกราฟิกในการออกแบบสถานที่ตกแต่งบรรยากาศเพื่อให้เข้ากับวิถีชีวิตใหม่แบบ New Normal นอกจากนี้ยังมีตัวอย่างอื่นอย่างเช่นการใช้สีสันหรือพื้นที่โดยใช้การแบ่งด้วยกราฟิกการออกแบบซึ่งสามารถหาตัวอย่างเพิ่มเติมได้ในการศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมครับ สรุปการออกแบบห้องพยาบาลโดยใช้หลักการการออกแบบบริการและหลักการของการออกแบบเป็นการคิดย้อนกลับคิดตรงกันข้ามโดยเริ่มต้นที่หลักการออกแบบคืออะไรการออกแบบก็คือกระบวนการการยืดหยุ่นโดยมีการตัวแปรเกิดขึ้นตัวแปรที่เปลี่ยนไปทำให้กระบวนการออกแบบเปลี่ยนไปตามแต่ละของสถานการณ์ โดยสามารถแบ่งออกเป็นหลักการออกแบบ10ข้ออย่างที่เราเรียนกันไปแล้วเบื้องต้น โดยใช้รูปแบบของศิลปะการออกแบบเพื่อสร้างสถานที่และบรรยากาศในการตกแต่งโดยกราฟิกดีไซน์สีสันรูปทรงขนาดอักษรตัวอย่างของภาพทำให้เกิดความเข้าใจง่ายและแบ่งพื้นที่เป็นจุดๆเป็นรายๆเพื่อให้คนที่ใช้บริการได้เข้าถึงหรือเข้าใจว่าพฤติกรรมต้องเปลี่ยนแปลงไปตามตำแหน่งต่างๆ ต่อมาเป็นเรื่องของการเรียนรู้เรื่องของ Human Centered Design หรือดีไซน์ด้วยผู้บริโภคหรือผู้ใช้งานเป็นจุดศูนย์กลางหรือแม้กระทั่งกายศาสตร์คือสัดส่วนของมนุษย์โดยที่คำนึงถึงการใช้งานพฤติกรรมจริงๆของผู้บริโภคว่าเขามีความคิดเห็นอย่างไรต่อมาเป็นเรื่องของการออกแบบการบริการโดยที่เราเข้าใจหลักการออกแบบหลักการออกแบบและการออกแบบโดยมีผู้ใช้งานเป็นศูนย์กลาง จะทำให้เราสามารถกำหนดและคิดแก้ปัญหาหรือคิดเบื้องต้นไปล่วงหน้าได้ว่าเราควรออกแบบอย่างไรในการบริการเพื่อให้ผู้รับมีความสะดวกสบายและเข้าใจใช้งานอย่างมีคุณภาพอย่างมากที่สุดสุดท้ายเป็นเรื่องของกระบวนการคิด Design Thinking เป็นเรื่องของการใช้ความคิดโดยการอาศัยหลักการออกแบบอย่างทั้งหมดที่พูดมาเป็นตัวจุดสูงสุดในการสื่อสารความคิดโดยใช้กราฟิกสถานที่หรือแม้กระทั่งการออกแบบบริการเป็นหัวใจหลักของการออกแบบทั้งหมดครับขอบคุณครับ